ประวัติและความสำคัญของภูมะเขือหรือพนมตรับภูมะเขือจุดปะทะประวัติศาสตร์และความหวังชายแดนไทยกัมพูชาชื่อภูมะเขือมีที่มาอย่างไรในแนวเทือกเขาพนมดงรักที่ทอดตัวเป็นแนวพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชามีภูเขาลูกหนึ่งชื่อว่าภูมะเขือชื่อที่ฟังดูธรรมดาแต่กลับกลายเป็นจุดตึงเครียดระหว่างสองชาติคำว่าภูในภาษาไทยหมายถึงภูเขาส่วนมะเขือนั้นก็หมายถึงผลไม้ชนิดหนึ่งแล้วทำไมจึงนำมารวมกันชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่าภูเขาลูกนี้มีพืชจำพวกมะเขือขึ้นปกคลุมอยู่ในอดีตจึงเรียกกันอย่างเรียบง่ายว่าภูมะเขือทางฝั่งกัมพูชาเรียกที่นี่ว่าพนมตรับหรือพนมตรบซึ่งมีความหมายคล้ายกันนั่นคือภูเขาที่มีพืชขึ้นคล้ายผลมะเขือแม้จะมีชื่อที่แสนธรรมดาแต่ภูเขาลูกนี้กลับกลายเป็นประเด็นใหญ่ในเวทีโลกความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของภูมะเขือเปิดภาพกว้างภูเขากับทัศนียภาพรอบตัวลองจินตนาการดูหากคุณยืนอยู่บนจุดสูงสุดของภูมะเขือท่ามกลางอากาศที่เย็นลมพัดเอื่อยๆบนแนวสันเขาที่ปกคลุมด้วยต้นไม้และหินสีน้ำตาลอมแดงเบื้องหน้าคือภูมิประเทศแบบโลกคลื่นของแนวเทือกเขาพนมดงรักที่ทอดยาวจากตะวันตกสู่ตะวันออกเบื้องล่างคุณจะเห็นช่องเขาเส้นทางแคบและจุดยุทธศาสตร์ที่สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของทหารหรือคนได้อย่างชัดเจนระยะใกล้กับปราสาทพระวิหารบวกตัวเลขทางภูมิศาสตร์ภูมะเขืออยู่ห่างจากปราสาทพระวิหารเพียง 2.8 กิโลเมตรใกล้ขนาดที่สามารถมองเห็นหลังคาโบราณสถานจากยอดเขาได้ในวันที่อากาศปลอดโปร่งพื้นที่ของภูมะเขือครอบคลุมประมาณ 4.6 ตารางกิโลเมตรมีลักษณะภูมิประเทศสูงต่ำสลับซับซ้อนและมักมีหมอกในยามเช้าซึ่งทั้งอำพรางตัวและให้ข้อได้เปรียบแก่ผู้ควบคุมฟังก์ชันทางการทหารของภูมะเขือในเชิงยุทธศาสตร์ภูมะเขือคือจุดยุทธศาสตร์3ประการในตัวมันเองเป็นจุดสอดแนมจุดควบคุมการเคลื่อนย้ายและจุดยิงโจมตีจุดสอดแนมด้วยความสูงและตำแหน่งที่ตั้งอยู่ตรงแนวพรมแดนผู้ที่ครอบครองภูมะเขือสามารถติดตามการเคลื่อนไหวในระยะไกลได้รอบทิศจุดควบคุมการเดินทัพเส้นทางบนภูมะเขือสามารถเชื่อมต่อกับทางขึ้นปราสาทพระวิหารและเส้นทางเข้าสู่จังหวัดศรีสะเกษหรือนครวัดได้หากมีการรุกคืบในระดับภูมิภาคจุดโจมตีในทางยุทธศาสตร์ผู้ครองพื้นที่สามารถตั้งปืนใหญ่ส่องเป้าและควบคุมแนวรบได้ทั้งในระดับป้องกันและบุกเข้าใกล้ตัวเมืองฝั่งตรงข้ามได้สถานการณ์ตัวอย่างจากอดีตการสู้รบในช่วงปี 2551 ถึง 2554 และอีกครั้งในปี 2568 เหตุการณ์ปะทะระหว่างไทยกัมพูชาเกิดขึ้นซ้ำๆบนพื้นที่เล็กๆนี้เองภูมะเขือกลายเป็นที่ตั้งของเรดาร์ฝ่ายกัมพูชาสร้างบันไดเหล็กกระเช้าขึ้นเขาและสิ่งปลูกสร้างถาวรส่วนฝ่ายไทยใช้โดรนสอดแนมและตั้งฐานสกัดหากฝ่ายใดเพลี้ยงพล้ำหรือสูญเสียยอดเขานี้เสมือนเสียศูนย์กลางการควบคุมทั้งแนวเทือกเขาและปราสาทพระวิหารเปรียบเทียบภูมะเขือเป็นเบี้ยในเกมหมากรุกภูเขานี้อาจเล็กเมื่อเทียบกับยอดเขาสูงอื่นๆในภูมิภาคแต่มันกลับเป็นเบี้ยตัวสำคัญบนกระดานหมากรุกระหว่างประเทศเบี้ยอาจไม่สูงสักเหมือนม้าหรือเรือแต่ถ้ามันอยู่ถูกจังหวะมันสามารถพลิกเกมได้ภูมะเขือจึงไม่ใช่แค่ภูเขามันคือเครื่องมือต่อรองเครื่องมือป้องกันและเครื่องมือประกาศอำนาจอธิปไตยและในทุกครั้งที่ความตึงเครียดปะทุสายตาของทั้งสองประเทศก็จะหันมาที่นี่ภูมะเขือใครเคยอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้พื้นที่เงียบงันในอดีตก่อนที่เสียงปืนใหญ่เสาธงและเครื่องบินสอดแนมจะเข้าครอบงำภูเขาลูกนี้
ภูมะเขือเคยเป็นเพียงเนินเขาเงียบๆท่ามกลางผืนป่าพนมดงรักพื้นที่ที่วันนี้ดูแข็งกร้าวในเชิงการเมืองในอดีตคือผืนป่าเขตร้อนที่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยสัตว์ป่าลำธารและเส้นทางเดินเท้าโบราณที่มนุษย์เคยพึ่งพิงกลุ่มชาติพันธุ์ที่เคยอยู่ชนเผ่าพื้นถิ่นผู้คนกลุ่มแรกที่เดินเท้าในพื้นที่นี้ไม่ได้มาด้วยรถถังหรืออาวุธพวกเขามาด้วยมีดพระกระบุงและภูมิปัญญากลุ่มชาติพันธุ์ท้องถิ่นที่เคยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้แก่ชาวกวยหรือกุยซึ่งเป็นชนเผ่าพื้นเมืองที่อาศัยกระจายอยู่ในแถบอีสานตอนล่างของไทยและทางตอนเหนือของกัมพูชาชาวกวยมีชื่อเสียงในเรื่องการจับช้างป่าการตีเหล็กและวิถีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้งพวกเขาใช้ป่าพนมดงรักเป็นแหล่งอาหารและยารักษาโรคนอกจากนี้ยังมีกลุ่มเขมรพื้นถิ่นที่สืบเชื้อสายจากชาวขอมโบราณและชาวลาวใต้ที่ใช้พื้นที่แถบนี้ในฤดูแล้งเพื่อตามหาอาหารและล่าสัตว์กลุ่มเหล่านี้ไม่ได้สร้างเมืองใหญ่หรืออาณาจักรแต่สร้างสายสัมพันธ์กับผืนดินผ่านความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรทางเดินในป่าและความเชื่อเรื่องพูดผีหลักฐานจากโบราณคดีและศิลปวัฒนธรรมแม้ไม่มีบ้านเรือนถาวรอยู่บนยอดภูมะเขือแต่สิ่งที่บอกเล่าเรื่องราวของอดีตคือร่องรอยจากอารยธรรมเขมรโบราณที่เคยแผ่อิทธิพลขึ้นมาตามแนวเทือกเขานี้บริเวณใกล้ภูมะเขือมีโบราณสถานสำคัญเช่นปราสาทพระวิหารปราสาทโดนตวนและปราสาทหินหลายแห่งในฝั่งไทยที่เชื่อมโยงกับระบบความเชื่อแบบฮินดูเขมรหลักฐานทางโบราณคดีเช่นศิลาจารึกรูปแกะสลักและซากปราสาทบ่งชี้ว่าพื้นที่นี้เคยอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรขอมในช่วงพุทธศตวรรษที่ 14-18 บางนักวิชาการเชื่อว่ายอดเขาเช่นภูมะเขืออาจถูกใช้เป็นจุดสังเกตทิศทางดาราศาสตร์หรือแม้แต่พื้นที่ประกอบพิธีกรรมลับที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องเทพเจ้าและพลังธรรมชาติวิถีชุมชนการอยู่แบบผ่านชั่วคราวภูมะเขือไม่เคยเป็นบ้านถาวรของใครแต่กลับเป็นจุดแวะพักของหลายชีวิตชนเผ่าต่างๆใช้ยอดภูนี้ในช่วงฤดูกาลที่ต่างกันบ้างขึ้นมาส่องหาฝูงสัตว์บ้างใช้ทำเดินบนสันเขาเป็นเส้นทางค้าขายข้ามแดนหรือแม้แต่หลบภัยจากความไม่สงบด้านล่างที่นี่คือพื้นที่ชายขอบของหลายอารยธรรมไม่ใช่ในความหมายของความด้อยพัฒนาแต่เป็นความหมายของการเป็นรอยต่อที่ไม่มีใครครอบครองเบ็ดเสร็จพวกเขาไม่ปักเสาเขตแดนแต่รู้โดยสัญชาตญาณว่าใครควรอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่และอย่างไรสรุปจากปากของคนท้องถิ่นสู่เกมภูมิรัฐศาสตร์เมื่อเวลาผ่านไปผืนป่าที่เคยเป็นบ้านของคนท้องถิ่นก็ถูกแปลงเป็นเขตทหารสนามรบและพื้นที่พิพาททางกฎหมายแต่ถ้าย้อนมองให้ลึกเบื้องหลังภูมะเขือที่ดูแข็งแกร่งทางยุทธศาสตร์ยังมีความอ่อนโยนของวิถีชีวิตดั้งเดิมที่ผูกพันกับภูเขาลูกนี้ในแบบที่ไม่มีใครยึดครองได้ภูมะเขือจึงไม่ใช่เพียงจุดยุทธศาสตร์หากยังเป็นพื้นที่ความทรงจำของผู้คนที่ไร้ชื่อในประวัติศาสตร์ประวัติการแย่งชิงช่วงปี พ.ศ. 2551 ถึง 2554 บทนำสู่ความตึงเครียดเมื่อกัมพูชายื่นขอให้ปราสาทพระวิหารถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกในปี 2551 ความขัดแย้งชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชาก็กลับประทุขึ้นอีกครั้งแม้คำตัดสินศาล ICJ ในปี 2005/1962 จะยืนยันว่าโบราณสถานตกอยู่ในความรับผิดชอบของกัมพูชาแต่พื้นที่โดยรอบรวมถึงภูมิที่ไม่มีการร่างขอบเขตชัดเจนกระทั่งภูมะเขือยังคงขับเคลื่อนเงื่อนไขทั้งความขัดแย้งการละเมิด MOU
และสิ่งปลูกสร้างบนภูมะเขือในช่วงต้นของข้อพิพาทกัมพูชาเริ่มสร้างกระเช้าบันไดเหล็กและฐานเรดาร์ขึ้นบนภูมะเขือซึ่งไทยมองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศในเขตพิพาทไทยอ้างว่าเป็นการละเมิด MOU ปี 2543 ซึ่งห้ามมิให้ทั้งสองฝ่ายปรับเปลี่ยนภูมิประเทศในเขตพิพาทโดยปราศจากความยินยอมร่วมกันเหตุการณ์แรกยิงการใช้ปืน BM-21 และปืนใหญ่ความตึงเครียดยิ่งบานปลายจนเกิดเหตุการณ์แลกยิงอย่างรุนแรงระหว่างปี 2551 ถึง 2554 เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2558 เกิดการประทะครั้งแรกบริเวณใกล้ Field of Eagles และภูมะเขือตำรวจไทยและกัมพูชาต่างสับเปลี่ยนอาวุธรวมทั้งยิง BM-21 Rocket Launcher Mortar และปืนใหญ่เข้าหากันมีผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายประทะครั้งใหญ่เกิดขึ้นอีกในเดือนกุมภาพันธ์ 2554 เมื่อทั้งสองฝ่ายใช้ปืนรุ่นหนักยิงมิสไซล์และใช้อาวุธเชิงพื้นที่แบบหลากหลายมีทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชาที่เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากผลกระทบทางมนุษย์และกฎหมายระหว่างประเทศเหตุการณ์เหล่านั้นทำให้มีทหารและพลเรือนเสียชีวิตสะสมอย่างน้อย 16-19 รายและพลเรือนอีก 3 รายถูกสังเวยจากความรุนแรงประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงถูกผลักดันให้ย้ายออกจากบ้านหลายหมื่นคนพื้นที่ต้องอพยพออกชั่วคราวทำให้เกิดแรงกดดันทางสังคมทั้งในไทยและกัมพูชาพลวัตทางการทูตและคำสั่งศาล ICJ ความรุนแรงต่อเนื่องทำให้ทั้งสองประเทศต้องเจรจาผ่านอาเซียนและยื่นเข้าสู่ ICJ อีกครั้งในปี 2556 ศาล ICJ ยืนยันสิทธิของกัมพูชาเหนือพื้นที่รอบปราสาทและชี้ว่าไม่ได้ตัดสินชี้ขาดเรื่องภูมะเขือฟองทรัพย์ภูมะเขือแต่ศาลยังไม่สามารถแก้ไขความเห็นของไทยที่อิงแผนที่ 1:500,000 และกัมพูชายึดแผนที่ 1:200,000 ซึ่งนำไปสู่ความเห็นต่างในการตีความสรุปและบทเรียนสรุปของช่วงปี 2551 ถึง 2554 คือภูมะเขือถูกเปลี่ยนสถานภาพจากเนินเขาในอ้อมกอดของธรรมชาติกลายเป็นพื้นที่พันธนาการในเกมการเมืองระหว่างสองชาติสิ่งปลูกสร้างบนภูมิประเทศการใช้ปืน BM-21 และนโยบายความขัดแย้งทางประวัติศาสตร์ล้วนนำพาไปสู่บทเรียนว่าชายแดนที่ไม่ชัดเจนสามารถระเบิดกลายเป็นสงครามได้ในพริบตาสถานการณ์ปีพ.ศ. 2568 24-26 กรกฎาคม 2568 จุดเริ่มต้นของการปะทะในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม 2568 24-26 กรกฎาคม 2568 ความตึงเครียดชายแดนระหว่างไทยกัมพูชากลายเป็นความรุนแรงทางทหารอีกครั้งโดยเฉพาะบริเวณภูมะเขือ
กองทัพกัมพูชาตั้งฐานบนยอดเขาพร้อมใช้กำลังหนักเช่นปืนใหญ่จรวดและรถถังเพื่อโจมตีแนวรับฝ่ายไทยการตอบโต้และยึดพื้นที่ของไทยทหารไทยตอบโต้ด้วยการสกัดกั้นและในวันที่ 26 กรกฎาคมสามารถยึดยอดภูมะเขือได้สำเร็จพร้อมปักธงชาติไทยบนยอดเขาและทำลายสิ่งปลูกสร้างของฝ่ายกัมพูชาเช่นกระเช้าบันไดเหล็กและเสาเรดาร์การควบคุมพื้นที่และการส่งคืนศพของไทยรายงานของ ACLED ระบุว่าไทยสามารถควบคุมพื้นที่ได้ประมาณ 90% ของภูมะเขือและมีรายงานว่าไทยได้ส่งคืนศพทหารกัมพูชา 12 นายกลับไปยังฝั่งกัมพูชาผลกระทบต่อประชาชนและการอพยพลี้ภัยการปะทะนำไปสู่การอพยพลี้ภัยกว่าแสนคนทั้งในไทยมากกว่า 130,000 คนและกัมพูชาหลายหมื่นคนโดยผู้คนต้องอพยพหลบไปยังอาคารรัฐวิหารหรือศูนย์อพยพชั่วคราวการเจรจาเพื่อยุติการสู้รบภายใต้อาเซียนและมาเลเซียต่อมาในวันที่ 28 กรกฎาคมภายใต้การไกล่เกลี่ยของมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนและแรงกดดันจากสหรัฐทั้งสองประเทศเห็นชอบให้ยุติการสู้รบโดยไม่มีเงื่อนไขตั้งแต่คืนวันที่ 28 กรกฎาคมและเริ่มทันทีสถานะหลังยุติยิงและการละเมิดข้อตกลงแม้จะรูปร่างยุติยิงดูมั่นคงแต่ยังมีรายงานการละเมิดข้อตกลงเล็กน้อยหลายครั้งของทหารกัมพูชาโดยเฉพาะยังมีสถานการณ์แลกยิงเล็กน้อยและการเคลื่อนกำลังทหารภายในพื้นที่ทั้งสองฝ่ายยันยืนว่าได้ปฏิบัติตามข้อตกลงแต่ต่างฝ่ายต่างกล่าวหากันในบางจุดและยังมีการเตรียมความพร้อมทางการทหารในพื้นที่บทสรุปและคำถามสะกิดใจยอดภูมะเขือจากภูเขาไม่รู้จักชื่อในผืนป่ากลายเป็นสนามรบในไม่กี่วันบทเรียนสำคัญคือแนวชายแดนที่ไม่มีการแก้ไขข้อตกลงอย่างชัดเจนทำให้ความร้อนระอุได้อีกเสมอภูเขาลูกนี้สอนให้เรารู้ว่าการรักษาสันติภาพไม่ใช่แค่หยุดยิงแต่อยู่ที่การแก้ไขรากปัญหาเชิงประวัติศาสตร์และกฎหมายร่วมกันสถานการณ์ปัจจุบันปีพ.ศ. 2568 กรกฎาคม 2568 เหตุการณ์รุนแรงระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 กรกฎาคม 2568 กองทัพกัมพูชาปักฐานบนยอดภูมะเขือพร้อมยิงปืนใหญ่และจรวด BM-21 เข้าใส่ แนวปฏิบัติของไทยอยู่ในสถานะความพร้อมสูงเพื่อสกัดการโจมตี ฝ่ายไทยยึดยอดเขาได้ในวันที่ 26 กรกฎาคมพร้อมปักธงชาติไทยและทำลายฐานสิ่งปลูกสร้างของกัมพูชาเช่นกระเช้าเหล็กและเสาเรดาร์รายงานระบุว่าไทยควบคุมพื้นที่ได้ราว 90% และส่งคืนศพทหารกัมพูชา 12 นายไปยังฝั่งกัมพูชาผลกระทบต่อชุมชนท้องถิ่นพลเรือนจำนวนมากอพยพออกจากพื้นที่ประชาชนกว่าแสนคนในประเทศไทยและหมื่นคนในกัมพูชาต้องย้ายไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวเนื่องจากการสู้รบในหลายจังหวัดชายแดนการเสียชีวิตและบาดเจ็บของพลเรือนมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 14-19 คนในไทยและอีกหลายรายในกัมพูชารวมถึงเด็กและมีการทำลายโรงพยาบาลซึ่งทำให้ประชาชนไม่มีการรักษาพยาบาลพื้นฐานชนเผ่าท้องถิ่นและผลกระทบต่อวัฒนธรรมพื้นที่แม้ในพื้นที่ป่าสูงใกล้ภูมะเขือจะไม่มีหลักฐานอ้างสถานะชนเผ่าพื้นเมืองเฉพาะอย่างชัดเจนแต่วิถีชีวิตของชุมชนก่วยและชุมชนเขมรพื้นถิ่นในบริเวณพนมดงรักได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการอพยพและความไม่แน่นอนของการเคลื่อนถิ่นฐานเส้นทางเดินเก่าในป่าและการใช้ทรัพยากรธรรมชาติถูกจำกัดหรือหายไปในช่วงสู้รบสถานะการหยุดยิงและแนวทางการเจรจาข้อตกลงหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขผ่านการเจรจาของอาเซียนและจีนบรรลุผลตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมแต่เกิดการละเมิดเล็กน้อยยังคงมีอยู่โดยเฉพาะในบริเวณภูมะเขือผู้นำทั้งสองประเทศตกลงทำงานต่อในคณะกรรมการชายแดน
หรือ General Border Committee ที่มีการนัดประชุมในวันที่ 4-7 กรกฎาคม เพื่อสร้างกลไกสื่อสารและป้องกันการยกระดับความรุนแรงซ้ำ สรุปภาพรวม ประเด็นคำอธิบาย สถานการณ์ล่าสุด การสู้รบในช่วงปลายกรกฎาคม 2565 มีการใช้กำลังทางการทหารหนักและไทยยึดยอดเขาได้สำเร็จ ผลกระทบต่อชุมชน พลเรือนหลายหมื่นอพยพ เสียชีวิตและบาดเจ็บ ต้องเผชิญภาวะวิกฤตทางสังคม ชนเผ่าท้องถิ่น วิถีชีวิตก่วยและเขมรพื้นถิ่น ถูกกระทบจากการสูญเสียเส้นทางและทรัพยากร สถานะสันติภาพ หยุดยิงได้รับการยืนยันโดยอาเซียนและจีน แต่ยังเปราะบาง ต้องมีคณะกรรมการติดตาม ทิศทางต่อไป ต้องมีการเจรจาเชิงกฎหมายเกี่ยวกับพรมแดน และการรับรองสิทธิวัฒนธรรมชุมชน บทสรุป ภูมะเขือ จุดยุทธศาสตร์เล็กๆ ที่จุดไฟความขัดแย้งใหญ่ระดับชาติ ภูมะเขือคืออะไร ภูมะเขือคือเนินเขาสูงในแนวเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งเป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา แม้มีพื้นที่เพียงราว 4.6 ตารางกิโลเมตร แต่กลับเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ที่สามารถสอดส่องเส้นทางเดินทัพและควบคุมพื้นที่ใกล้เคียง เช่น ปราสาทพระวิหารที่อยู่ห่างออกไปเพียง 2.8 กิโลเมตร จุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 ถึง 2554 เกิดความตึงเครียดอย่างหนัก เมื่อกัมพูชาเริ่มสร้างสิ่งปลูกสร้างบนภูมะเขือ เช่น กระแสไฟฟ้า บันไดเหล็ก และเรดาร์ทหาร ซึ่งฝ่ายไทยมองว่าเป็นการละเมิด MOU พ.ศ. 2543 ที่ห้ามเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิประเทศในเขตพิพาท การเผชิญหน้าระหว่างทหารทั้งสองฝ่ายจึงเกิดขึ้นหลายระลอก มีการใช้อาวุธหนัก เช่นปืนใหญ่ และ BM-21 ทำให้มีทหารเสียชีวิต และประชาชนชายแดนต้องอพยพหนีภัยสงคราม การปะทะรอบล่าสุด ในวันที่ 24-26 กรกฎาคม 2568 กัมพูชาเคลื่อนทัพขึ้นภูมะเขืออีกครั้ง พร้อมยิงตอบโต้และตั้งฐานทัพใหม่ แต่ฝ่ายไทยสามารถตอบโต้และยึดยอดภูไม่สำเร็จในวันที่ 26 กรกฎาคม โดยมีการปักธงชาติไทยและทำลายสิ่งปลูกสร้างของฝ่ายตรงข้าม รายงานระบุว่าไทยควบคุมพื้นที่ได้กว่า 90% แต่ยังมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย แม้จะมีข้อตกลงหยุดยิงและความพยายามจากอาเซียนและมาเลเซียในการไกล่เกลี่ย แต่สถานการณ์ก็ยังคงเปราะบาง จุดขัดแย้งเชิงโครงสร้าง แผนที่ที่ต่างกัน หัวใจของข้อพิพาทอยู่ที่การอ้างอิงแผนที่คนละฉบับ ไทยยึดถือแผนที่จาก MOU 2543 กัมพูชายึดตามแผนที่ 1:200,000 ของสมัยฝรั่งเศส ซึ่งศาลโลกเคยใช้ในคดีปราสาทพระวิหาร การตีความเขตแดนที่แตกต่างกันนี้จึงยังไม่มีข้อยุติร่วมที่มีผลผูกพันในระดับนานาชาติ สถานะปัจจุบัน ชนะทางการทหาร แต่ยังไม่ชนะทางการเมือง แม้ฝ่ายไทยจะควบคุมภูมะเขือได้ แต่สถานการณ์ก็ยังไม่เสถียร หากไม่มีกลไกเจรจาแบ่งเขตแดนถาวร การยอมรับร่วมกันเรื่องแผนที่ และการประสานงานอย่างใกล้ชิดระหว่างประชาคมอาเซียน หากปล่อยให้สถานการณ์ค้างคาเช่นนี้ อาจนำไปสู่ความรุนแรงรอบใหม่ได้ทุกเมื่อ ข้อเน้นสำหรับผู้ชม พื้นที่เล็กอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามใหญ่ ความขัดแย้งทางกฎหมายมักสำคัญไม่น้อยไปกว่าทางการทหาร สันติภาพต้องมีข้อตกลงร่วม ไม่ใช่แค่การหยุดยิง